จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากรุงศรีอยุธยาไม่แตกเป็นประเด็นที่น่าสนใจและเป็นคำถามในใจหลายคนนะครับว่าถ้าหากกรุงศรีอยุธยาไม่แตกประเทศไทยในทุกวันนี้จะเป็นอย่างไรบางทีตอนนี้เมืองหลวงของประเทศไทยอาจจะเป็นกรุงศรีอยุธยาหรือว่าบางทีประเทศไทยอาจจะเป็นเหมือนพม่าในเวลานี้ก็ได้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตกันดูนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นดังกล่าวกันบ้างซึ่งความคิดเห็นต่างๆนะครับผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์พันทิปนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยครับเรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกเลยนะครับท่านนี้เขาบอกว่าถ้าตอนนั้นอยุธยาไม่แตกเราจะเดินตามรอยพม่าครับตอนนั้นสาเหตุที่พม่าต้องเผาทำลายกรุงศรีอยุธยาหลักใหญ่ใจความคือเพื่อระดมกำลังไปรบศึกต้าชิงที่มาจากทางเหนือดังนั้นจึงต้องถล่มกรุงศรีให้ราบเพื่อไม่ให้ร่วมมือกับต้าชิงบุกพร้อมกันจากเหนือและใต้หลังจากการล่มสลายของกรุงศรีแล้วพม่าชนะศึกต้าชิงทำให้อำนาจแผ่ไพศาลและยิ่งใหญ่มากๆแต่ในขณะเดียวกันการเมืองภายในก็รุนแรงมากเช่นกันดังนั้นเมื่อตอนที่อังกฤษรุกคืบเข้ามาจากตะวันตกและก็ทางใต้พม่ายังคงมีความมั่นใจสูงว่าจะสู้ไหวเพราะตัวเองเคยปราบกรุงศรีอยุธยาและชนะในศึกต้าชิงมาแล้วดังนั้นกับอังกฤษก็น่าจะสู้ไหวแต่ในความเป็นจริงอังกฤษแข็งแกร่งกว่าต้าชิงมากแล้วราชวงศ์คองบองของพม่าก็อ่อนแอมากเช่นกันเพราะหลังจากการครองราชสมบัติของพระเจ้าทีบอร์และพระนางสุพยลัตน์ทำให้คนเก่งๆในราชวงศ์คองบองและราชสำนักถูกกำจัดไปจนเกือบหมดสิ้นสุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่ออังกฤษและสิ้นสุดยุคราชวงศ์ของพม่าสมมุติว่าในยุคกรุงศรีพม่าตีเราไม่แตกตอนนั้นเรานัดกับต้าชิงแล้วว่าจะบุกพร้อมกันจากเหนือและใต้พม่าไม่รอดแน่นอนดังนั้นเราจะมีชัยเหนือพม่าและได้เป็นพันธมิตรอันดีกับต้าชิงการค้ากับจีนจะเจริญรุ่งเรืองกำลังพลจะมีมากขึ้นเพราะเราไปกว่าทรัพยากรมาจากพม่าได้ระดับหนึ่งเมื่ออังกฤษรุกคืบมาทางตะวันตกส่วนตัวคิดว่าเราไม่รอดครับเพราะตอนนั้นเรามีความฮึกเหิมที่มีชัยเหนือพม่ามีทรัพยากรมากมายการคลังแน่นหนาแต่เราจะปิดประเทศหน่อยๆตามแบบราชวงศ์บ้านพลูหลวงดังนั้นเราน่าจะสิ้นสุดยุคราชวงศ์ในช่วงนี้ล่ะครับขนาดพี่ใหญ่อย่างจีนยังเอาตัวไม่รอดเลยแต่เพราะความพ่ายแพ้ของกรุงศรีทำให้กรุงรัตนโกสินทร์มีบทเรียนและระวังตัวมากขึ้นคนน้อยกว่าเงินน้อยกว่าแถมยังเคยแพ้มาแล้วดังนั้นนโยบายที่ดำเนินกับต่างประเทศจะเป็นไปในเชิงการทูตและยืดหยุ่นกว่าทำให้เอาตัวรอดมาได้ครับส่วนหนึ่งถือว่าเราดวงดีที่เอาตัวรอดจากศึกอาแซวุนกี้สงคราม9ทัพและสงครามท่าดินแดงมาได้เพราะไม่เช่นนั้นคงไม่ทันอยู่ได้เจอการรุกรานจากภัยอาณานิคมและจากสภาพอำนาจของอยุธยาในเวลานั้นต่อให้รอดจากปี 2310 มาได้แต่ก็อยู่ได้ไม่นานครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่าสมมุติว่าอยู่รอดมาได้ 1. โอกาสจะกลายเป็นอาณานิคมมีสูงมากเพราะไม่เคยเสียหายหนักๆทำให้ลำพองตน 2. จะไม่มีพระมหากษัตริย์ดีๆแบบราชวงศ์จักรีดีไม่ดีเจอทรราชแทนด้วยเพลอๆสุดท้ายอาจกลายเป็นสาธารณรัฐ 3. พื้นที่ประเทศหดไปเพียบน่าจะเหลือไม่เกิน 200,000 ตารางกิโลเมตร 4. การค้าขายไม่ดีแบบปัจจุบันเพราะว่าห่างทะเลมาก 5. พื้นที่เมืองขยายยากเพราะเป็นเกาะมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเป็นไปได้ที่จะโดนล่าอาณานิคมและเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่มีประเทศไทยมีสูงแถบนี้น่าจะแยกไม่ต่ำกว่า 4-5 ประเทศเชียงใหม่อาจเป็นของพม่าหรือไม่ก็เป็นรัฐอิสระความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้วิเคราะห์ไว้ดังนี้นะครับ 1. หากอยุธยาไม่แตกก็จะไม่มีกรุงรัตนโกสินทร์ที่เจริญกว่าอยุธยาและจะไม่มีราชวงศ์จักรีที่ปกครองประเทศได้อย่างดีเยี่ยม
2. การค้าของอยุธยาจะเสื่อมลงแน่นอนเพราะความที่ห่างจากทะเลกว่ารัตนโกสินทร์ 3. สภาพของอยุธยาก่อนจะแตกก็เละเทะเต็มทีต่อให้ไม่แตกก็คงเสื่อมอำนาจลงไปในราว50 ปีศักยภาพคงไม่หนีเขมรสักเท่าใด 4. หากอยุธยาไม่แตกได้เจอภัยอาณานิคมเต็มที่แน่และอยุธยาน่าจะรับมือได้ไม่ดีเท่ารัตนโกสินทร์ 5. อยุธยาไม่สนใจการปราบอาณาจักรอื่นเพื่อความมั่นคงดินแดนหลักของอยุธยาที่ครอบครองและคงสืบต่อมาถึงปัจจุบันน่าจะมีแค่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้บางส่วนนครราชสีมาภาคเหนือไม่มีภาคอีสานเลยจากนครราชสีมาไม่มีภาคใต้เลยจากสงขลาไปไม่มีข้อที่ 6 ช่วงราชวงศ์บ้านพลูหลวงอยุธยาไม่สนใจค้าขายกับตะวันตกเท่าไหร่ไปเน้นค้าขายกับจีนแต่จีนก็รุ่งเรืองได้อีกราว100 ปีก็เสื่อมจากภัยอาณานิคมแล้วและเมื่อเป็นเช่นนี้อยุธยาก็ทรุดตามเพราะค้าขายกับจีนได้ไม่ดีเท่าเดิมเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าถ้ากรุงศรีไม่แตกผมทำนายว่าปัจจุบันนี้จะไม่มีประเทศไทยครับเนื่องจากสาเหตุคือการปกครองของอยุธยาเละเทะเต็มทนแล้วถ้ากรุงไม่แตกก็จะมีกษัตริย์ปกครองสืบต่อมาอาจจะล่มสลายเมืองประเทศสระอาจจะแข็งเมืองกลายเป็นอาณาจักรต่างๆคงไม่มีประเทศไทยปัจจุบันและต่อให้อาณาจักรอยุธยายืนยาวมาถึงสมัยร.4 และร.5 อยุธยาก็ตกเป็นเมืองขึ้นและโดนแบ่งประเทศโดยฝรั่งเศสกับอังกฤษอยู่ดีต้องบอกเลยว่าเดชะบุญของประเทศไทยที่พระเจ้าตากสินมาสร้างกรุงธนบุรีและร.1 ท่านมาสร้างพระนครทำให้เรามีกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถแบบร.4 และร.5 รวมถึงพระองค์ท่านที่จากเราไปไม่นานดังนั้นใครจะคิดยังไงไม่รู้แต่ยุคใหม่ของประเทศไทยเริ่มจากกรุงศรีแตกครั้งที่2นั่นแหละครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไหมว่านึกถึงที่หม่อมคึกฤทธิ์เขียนไว้ในหนังสือเรื่องพม่าเสียเมืองประมาณว่าการที่ไทยเสียกรุงศรีอยุธยาทำให้เกิดความรู้สึกว่าระบบเก่าๆแนวคิดเก่าๆเริ่มล้าสมัยแล้วทำให้พอมาถึงยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงจึงทำให้ผู้คนยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่าผิดกับพม่าที่ชนะสงครามตีกรุงศรีอยุธยาทำให้ฮึกเหิมเข้าไปอีกคิดว่าระบบเก่าที่มีอยู่ดีอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วจนไม่สนใจที่จะปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลงของโลกสุดท้ายก็เสียเมืองตกเป็นของอังกฤษไปตามระเบียบคิดว่าถ้ากรุงศรีอยุธยาไม่แตกและยังคงเป็นอยู่ในการปกครองของราชวงศ์บ้านพลูหลวงตามเดิมก็มีสิทธิ์ที่กรุงศรีอยุธยาจะประสบชะตากรรมเดียวกับพม่าได้เช่นกันมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าเคยอ่านเจอเป็นการ์ตูนของปุ๋ยเดวิลแต่เขาเขียนว่ามีนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องย้อนเวลาไปโดยเอาระเบิดไปถล่มพม่าราพนาศูนย์เมื่อกลับไปยุคปัจจุบันอย่างมีความสุขกลายเป็นว่าบ้านเมืองในบ้านเรากลายเป็นดินแดนไม่มีกฎหมายแถมมีธนบัตรดันเขียนว่าสาธารณรัฐอโยธยานักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนนั้นจึงคิดได้ว่าเมื่อไม่มีพม่าก็เป็นว่ากรุงศรีก็ไม่โดนเผาก็ไม่มีพระเจ้าตากคือไม่มีกษัตริย์ชาตินักรบและกรุงศรีก็ไม่มีเหตุการณ์เสียกรุงยังคงปกครองมาจนถึงตอนนี้โดยที่ไม่มีพม่ามาเป็นหอกข้างแคร่เมื่อฮงสาพินาศเหล่าพม่ามอญและอื่นๆก็หนีเข้ากรุงศรีอยุธยาแต่สุดท้ายก็เสร็จอังกฤษและกลายเป็นประเทศสาธารณรัฐอโยธยาและกลายเป็นแบบพม่าในปัจจุบันก่อนที่มีการเลือกตั้งเพราะไม่มีพระเจ้ากรุงธนบุรีและนายทองด้วงรัชกาลที่1ในประวัติศาสตร์เมื่อไม่มีล้นเกล้ารัชกาลที่1ก็ไม่มีรัชกาลที่5ที่ทรงปกป้องไม่ให้เราเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเมื่อไม่มีล้นเกล้ารัชกาลที่5ก็ไม่มีพระองค์ท่านในแผ่นดินปัจจุบันนี้พวกเลยรีบตาเหลือกไปเอาระเบิดที่ว่าไประเบิดไดโนเสาร์แทนเขาเขียนได้น่าหวาดหวั่นจริงๆขนาดแค่การ์ตูนนะก็เป็นการสรุปว่าถ้ากรุงศรีไม่แตกอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ
เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าถ้าจะย้อนไปแบบนั้นผมขอลัดสั้นๆเลยนะครับบ้านเมืองเราทุกวันนี้เป็นหนี้2พระมหากษัตริย์ไทยที่สำคัญทำให้บ้านเรารอดจากการเป็นเมืองขึ้นฝรั่งมาได้ 1. รัชกาลที่ 4เป็นกษัตริย์นักปราชญ์ที่ฝรั่งต้องให้การยอมรับเพียงแต่ในสมัยพระองค์ติดหนี้บุญคุณตระกูลบุญนาคอยู่จึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากแต่ก็วางรากฐานและราโชบายสำคัญเอาไว้ 2. รัชกาลที่ 5ทรงเป็นสุดยอดของสุดยอด CEO ที่สามารถแก้ไขปัญหาของบ้านเราเมืองเราได้อย่างดีเยี่ยมเป็นที่สุดแม้แต่ฝรั่งยังไม่มีปัญญาทำเรื่องใหญ่ๆแบบที่พระองค์ทำโดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อได้เลยเช่นการเลิกทาสและก็การปรับปรุงระบบราชการพระอัจฉริยภาพของสองพระมหากษัตริย์นี้ถ้าอ่านบันทึกของฝรั่งต่างชาติที่เข้ามาติดต่อกับสยามต่างยกให้สยามมีอารยธรรมและวิสัยทัศน์เหนือจีนผมยังดีใจเลยที่อุทยานราชภัฏทำพระบรมรูปจำลองของรัชกาลที่ 4ไว้ด้วยผมมองว่าที่เราสามารถอยู่รอดและมีดินแดนที่กว้างใหญ่ขึ้นได้เป็นเพราะบทเรียนจากการเสียกรุงครั้งที่2ทั้งสิ้นเราขยายดินแดนจนเกินอาณาเขตประเทศเพื่อนบ้านเพื่อขยายปริมณฑลทางทหารให้สามารถยันศึกได้ไกลจากพระนครล้วนเป็นผลจากความล้มเหลวในกลยุทธ์ตั้งรับที่พระนครตอนเสียกรุงเราให้ความสำคัญกับบรรดาหัวเมืองรอบข้างไม่ใช่มองแต่เพียงรัฐบรรณาการเพราะกรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์ไม่ใช่เมืองป้อมปราการจึงต้องการใช้หัวเมืองรอบข้างรับศึกที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะราชวงศ์จักรีเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้ทันสถานการณ์อยู่เสมอเราปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ในตอนสงคราม9ทัพทำให้พม่าแพ้ราบและเราปรับกลยุทธ์อีกครั้งในตอนสงครามท่าดินแดงทำให้พม่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มทั้งหมดเพราะเล็งเห็นว่าหากยังใช้กลยุทธ์แบบเดิมๆแบบกรุงศรีอยุธยาคงพินาศไม่ต่างกันครับเป็นอย่างไรกันบ้างกับคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากรุงศรีอยุธยาไม่แตกเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ